คือตอนแรกมีคำถามหนึ่งผมจะถามเกี่ยวกับเรื่องของมาเฟียแก๊งยากุซ่าอะไรเงี้ยแต่ผมมาตัดสินใจพอผมมาเห็นเขาแล้วผมไม่ถามผมมีความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันคือร้านสักที่เป็นงานศิลปะชัดๆเลยซึ่งผมก็บอกเขานะเขาเองก็ผมบอกว่าใช่เขาอยากจะเปลี่ยนมุมมองของคนญี่ปุ่นเองจากการมองว่าเป็นมาเฟียเป็นแก๊งเนี่ยเขาอยากให้มองเป็นมุมมองของศิลปะคือเทปนี้สเปเชียลมากๆคือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยผมไปประเทศญี่ปุ่นมาแล้วใช่แล้วเราก็พยายามเนี่ยที่จะไปสัมภาษณ์ร้านสักที่ดูไว้เนี่ยมันมีอยู่4ร้านที่มันขึ้นมาในอินเทอร์เน็ตนะแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนคือจริงๆแล้วครั้งนี้เราไปเราตั้งใจไปเที่ยวกันจริงๆแต่ว่าเราก็คิดว่าเฮ้ยไหนๆไปแล้วเรา2คนก็เลยแบบว่าลองไปหาร้านสักมาฝากแฟนๆดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ร้านแรกในวันนี้มีชื่อว่า Exile Tattoo ภารกิจของเราเริ่มต้นที่แล้วหลังจากนี้ซื้อองุ่นฝากคุณย่า ซื้อขนมชื่อดังของฮอกไกโดไปตลาดปลามานะฮะผมกับภรรยาเอาเมียแล้วกันก็เนี่ยมาหาร้านสักร้านแรกที่ชื่อว่า Exile Tattoo ถ้าเกิดว่าเซิร์ชในเน็ตเนี่ยเจอแน่นอนมันเป็นร้านสักร้านหนึ่งเนี่ยที่อยู่ที่ฮอกไกโดที่นี่นะครับใครๆก็สามารถที่จะลองเซิร์ชดูได้ตอนนี้เรามาถนนนามามินะฮะตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะตัดกับเนี่ย South Six West นะครับตัดกันมาเนี่ยตอนนี้ผมมาถึงข้างหน้าแล้วเดินตามมาผมก็บอกไว้ก่อนคือเมื่อกี้เนี่ยเราพยายามเดินมาตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็สรุปก็คือผมจะผู้สาหการให้ฟังเนี่ยมันมาอยู่ตรงเนี้ยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันไม่มีร้านสักเลยมันเหมือนเป็นตึกออฟฟิศหรือว่าอพาร์ตเมนต์อะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็เข้ามาดูตรงนี้แล้วก็สงสัยว่าทำไมมันหาร้านไม่เจอเลยแล้วผมเจอผู้ชายอยู่คนหนึ่งตรงนี้เลยนะผู้ชายคนนี้เขาก็ถามว่ามาแบบช่วยอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะเพราะผมก็ถามผมก็บอกว่าTattoo Shopอะไรเงี้ยเขาก็ทำหน้างงๆนิดนึงผมก็เลยให้เขาลองติดต่อให้ดูนะฮะเขาก็น่ารักมากเขาก็ลองโทรให้ดูเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเขามีจองอยู่แล้วผมก็เหรอเอาไงดีก็เลยถามว่าชั้นไหนเขาบอกอยู่ชั้น5เราก็เลยลองเข้าไปดูในตึกพอเราเข้าไปเนี่ยเราก็เข้าใจว่ามันน่าจะมีป้ายชื่อแบบร้านสักTattoo Shopโน่นนี่นะไปถึงก็ไม่มีมันคือเหมือนแบบอาคารบ้านเรือนปกติเลยเนาะแล้วก็แบบว่าเราก็เลยแบบเฮ้ยตัดสินใจว่าตื่นเต้นมากคือเข้ามานี่คือมีกินบุหรี่อะไรเงี้ยมันค่อนข้างอันเดอร์กราวด์เลยทีเดียวมันไม่เหมือนมีร้านขายตอนแรกว่าจะเดินขึ้นไปดูตามชั้นก็ไม่สุดท้ายไม่ได้เดินแล้วก็เจอผู้ชายคนหนึ่งเนาะที่เขาเดินเข้ามาใช่ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาพอดีเราก็เลยถามเขาบอกยูรู้แบบว่าที่นี่มีร้านสักไหมเขาก็ทำหน้างงๆนะเหมือนกับแบบไม่รู้ว่ามันมีร้านสักอยู่ที่เนี่ยแล้วก็ในที่สุดเนี่ยเราก็เลยยื่นให้เขาดูเขาก็โทรไปในเบอร์ที่เรายื่นให้โดยที่เขาไม่บอกอะไรเราใช่เขาโทรไปปุ๊บเหมือนตอนแรกนึกว่าเข้าใจว่าอะไรวะนึกว่าเขาเข้าใจว่าเขาจะไปถามเพื่อนที่อยู่ในตึกให้แล้วเสร็จปุ๊บไปมาเขาก็บอกว่ายูไม่ได้ make appointment ไว้ยูไม่สามารถที่จะไปสักได้นะเราก็เลยบอกเราไม่ได้มาสักเราอยากจะสัมภาษณ์เฉยๆแล้วเขาก็เหมือนเขาก็โทรกลับไปใหม่ให้จำได้ใช่ป่ะแล้วเขาก็บอกเราบอกว่าได้เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ใช่ไหมที่บอกว่าให้กลับมาอีกทีนึงใช่พอหลังจากอันเนี้ยก็จบไปเดี๋ยวไปดูในเทปกันเอาล่ะถึงเวลาแล้วนะฮะนัดไว้1 ทุ่มตรงคืออย่างที่เมื่อวานบอกกันไปเมื่อวานเขามีคิวนะฮะแล้วก็นัดกันไว้ 1:00 ในวันนี้แต่ปัญหาคือเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ผมก็ต้องโทรหาเพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นที่เนี่ยแล้วก็ไลน์คุยกันนะฮะไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าตามมาคือมันอยู่ในเมืองเลยมันเดินออกมาคืออันนี้ผมว่ามันเป็นใจกลางเมืองแล้วแบบแฮปปี้นิ่งมากเลยมีห้างมีร้านอาหารกันหมดเลยเขียนอะไรแล้วเป็นผู้หญิงสักอันนี้คือหน้าเป็นผู้ชายนะแล้วก็ reservation only คือต้องจองเท่านั้นฮัลโหล how are you
Thank you very much. I didn't talk to you yesterday though, right? It was another girl. Yeah. Oh, okay. Hi. Thank you. เดี๋ยวเขาจะพาเดินดูนะฮะว่าร้านสักที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไง So you show me around. Okay. Alright, please. เดี๋ยวมาดูกันนะฮะตื่นเต้นนี่คือประตูทางเข้านะฮะพอเข้ามาปุ๊บก็ถอดรองเท้า แล้วก็ดีมากเลยนะครับ ทุกคนรองเท้านะฮะ very clean very good นะฮะทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนรองเท้า Japanese style. Yeah Japanese style keep it clean no dirty No, yeah อ่ะเชิญครับอ่ะโอเค Thank you very much Nice to meet you. for us to come here Yeah. and can you introduce your name Yeah. to our fan what's your name Sugar. Sugar Yeah. okay how old are you 29. You're 29 Yeah. years old. So how long have you been a tattoo artist? Maybe 10 years. 10 years? Yeah. Wow. เขาอะเป็นช่างสักมา10 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะถามเขาว่าสไตล์ที่เขาสักเป็นยังไง แล้วก็เคยมีคนไทยมาบ้างไหม So what kind of style you tattoo? The style? What kind? Like minimal, Yeah, new yeah. school, old school, Yeah. or you do minimal? Minimal. So usually your client is woman? And animal. And men also? Yeah. Can you do like Japanese work? My shop coming. Uh-huh. Everyone women. Oh, usually Yeah, women. yeah, Ah. Everyone do like lettering, Uh-huh. flower. Oh, lettering. Yeah. lettering ก็แบบพวกฟอนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ Sharp liner. แล้วก็มีพวกมินิมอลนะครับ แล้วก็เขาก็มีรอยสักที่คล้ายๆผมว่าเป็นแนว dot geometric ด้วยนะครับ You use machine right not poking use machine Machine. Yeah. okay and have you ever tattooed like Thai people before like No. foreigner come no Yeah. most of them are Japanese Yeah. okay very popular now in this city Yeah. Hmm. Oh, I mean Japanese when they get tattooed they come here like many Yeah. you have many customers Ah. เนี่ยเราก็ต้องมีการคุยกันผ่านนี่นะฮะเขามี translator นะครับ so I guess here many customer here พี่ปอกดหาคุณทอม โอเค จะได้แบบสนุกแบบ let me call my friend ตอนนี้คุยกับเพื่อนนะฮะน้องมีน่าเนี่ยที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยเพราะว่ามันจะแปลกันง่ายขึ้นนะครับ so Mina can you ask your friend like she said she been a tattoo artist for like 10 years and what kind of style she does she loves to do what kind of style はい。えっちゃんどういうスタイルとかでやってるの？作風で、えっちゃんのスタイル？あ、ねえ、みんな、えったんって言わないで、瞬間。あ、ごめんごめんごめん。しようかしようか。作風は女性が好きそうな繊細なものが多い。 Oh, okay. So her style is Uh-huh. like a feminine style, like something really detail. oh okay Yeah. so kind of like minimal a lot of colors feminine style those kind of style right okay Yeah. so and how busy is the tattoo shop here? How busy is it? Here in Hokkaido. Hi. I mean in this shop, Exile Tattoo, how busy is it? Okay, okay. 瞬間のお店はどれぐらいお客さん来るの？一日にどれぐらいあ、every day? 忙しくなるの？ One day, two and three. โอ้โอเคก็ประมาณสักวันหนึ่งเนี่ยมีลูกค้าประมาณสัก3 คนนะครับ and you work 7 days a week Yeah, every day, every day. Really? Yeah. so you love tattoo Yeah, huh? And you live here Yeah. in this oh you sleep here too Yeah. โอ้เขานอนที่นี่เลยนะฮะคืออยู่กินที่นี่ทำงานอาทิตย์ละ7 วันมีคนมาสักเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย3 คน so it seems like when I walk around Hokkaido right I have one tattoo right here on my neck and many people looking at my tattoo so in Hokkaido they not really get used to people who got a lot of tattoos right Yeah, that's not only in Hokkaido. That's Ah. like Japan. In Japan, Uh-huh. there's not a lot of people have tattoo. Even they have tattoo, they usually hide it because in Japan culture, Uh-huh. like people who have tattoo is it used to be yakuza people before. Okay Yeah. So lately, a lot of like tattoo is getting really trend lately, like especially for young people.
anymore. But a lot of people still think tattoo is for Yakuza people. That's why they hide it. Oh, and I see. Whenever like people see like big tattoo like the one you have, they'll think, oh wow, cool. And then also there's people think, oh wow, he has tattoo. Yeah, that's mixed feeling here in Japan. อันนี้เดี๋ยวขอสรุปก่อนแล้วกันนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยผมก็เลยถามเพราะว่าต้องพูดจริงๆอ่ะคือเวลาผมมาที่เนี่ยจะมีคนเนี่ยดูมองผมคือมองเหมือนกับว่าผมมีรอยสักเจาะหูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่เราไปที่โตเกียวยังไม่ค่อยรู้สึกมากแต่ว่าพอมาที่ฮอกไกโดเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นคนที่แบบสักจริงๆเลยผมก็เลยถามเขาบอกฮอกไกโดเป็นยังไงเขาก็บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนก็ยังคิดว่าการที่สักเนี่ยต้องเป็นแนวสไตล์ยากุซ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วแต่อย่างไรก็ตามคนที่สักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะสักด้านในนะฮะเราก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นเท่าไหร่ but many people have tattoos right but they hide it right now and you have tattoo yourselfโอเคเดี๋ยวผมจะลองถามเขาดูว่าราคาไม่รู้ใครตอบมานะจะถามเขาดูที่ว่าราคาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ Okay that and this is Thai I saw the guy who did yesterday right okay can I okay อ่ะเดี๋ยวผมจะทำนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับมันก็จะมีลายง่ายๆอย่างนี้ okay you see this small tattoo right and how much would she charge for this tattoo About $300. Okay, $300. Okay, $300. Okay. How about this piece? 4万こっちの大きさだと大体どれくらい4万5千円 about $500. $500 right? Okay นี่นะฮะถ้าเกิดเป็นลายประมาณสักขนาดนี้เนี่ยก็ประมาณ300เหรียญสหรัฐก็เราก็คูณ30เข้าไปแล้วกันประมาณ 9,000 นะครับอันเนี้ยประมาณ500เหรียญสหรัฐนะครับ And how long does she will take her to do this? How long does it take? これを入れるのに大体どれくらいの時間かかるmaybe 3 hours 3 hours นะครับผมถ้าอันนี้ก็โมง 5 hours ง่ายๆเลย so pretty much is $100 per hour right Yeah. okay yeah okay my web and Instagram okay you have website yeah Thai okay what is your website ER7 ER7 girls yeah tattoo this is Facebook yeah and Facebook no this is Instagram Google Google Yeah. วิธีการนะฮะก็คือเราเซิร์ช ER7 girl tattoo ใน Google เลยนะครับแต่ตัวผมว่าเขียน Excel tattoo ไม่เป็นไรโอเคขอบคุณมากนะครับ thank you can you say something maybe in Japanese is fine Yahoo okay can you say tattoo brother yeah สักแต่พูด Tattoo brothers สักแต่พูด Tattoo boy สักแต่พูดなんて言ってるの It's my show name Tattoo Brothers Tattoo สักแต่พูด Tattoo brothers Tattoo boy สักแต่พูด Tattoo boy สักแต่พูด I don't know Okay 1 2 3 Tattoo brothers Tattoo boy Okay It's good enough Tattoo Brothers สักแต่พูด Maybe Extra now Tattoo Tattoo brothers ร้านที่ 2 คือเราไปช่วงเช้าสีนัดเรา9 โมงเช้าใช่ไหมตอนที่9 โมงเช้าเรานั่งแท็กซี่ไปค่อนข้างไกลมากเหมือนกันแล้วแบบมันไกลขนาดมันต้องแบบมีการขึ้นเขาใช่ไหมอันนี้คือ Mountain อะไร ใช่ Mountain High Studio Mountain High Studio แล้วก็ขึ้นเขาไปไกลมากเลยเสร็จแล้วแบบพอตอนแท็กซี่บอกว่าเนี่ยถึงแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันเหมือนอยู่ในหมู่บ้านซึ่งมันคือร้านไหนวะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะสวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะแล้ววันนี้ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะวันนี้ผมตื่นแต่เช้าเลยกับภรรยาเนี่ยเพื่อมาสัมภาษณ์ตอนนี้เวลากี่โมงตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนจะ10 โมงละคือวันนี้ผมมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ร้านหนึ่งที่ชื่อว่า Mountain High Tattoo Works ก็ยอมรับนะว่าตอนมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าที่โรงแรมเนี่ยเขาก็มีการเพราะเราเอาที่อยู่ไปถามเขาก็บอกอยู่จะมาร้านสักเหรอต้องระวังนะมันที่นี่มันมาเฟียนะมันแก๊งสเตอร์นะนั่นนู่นนี่ไม่อยากพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะเดี๋ยวคนขับแท็กซี่เขาตกใจ
เสร็จปุ๊บผมก็โอเคไม่เป็นไรเพราะเราจองเอาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้มาดูสวยมากสมชื่อมาเทนไฮจริงๆอ่ะสวยมากเลยอ่ะแต่มาที่เนี่ยจะต้องมาแท็กซี่นะครับเพราะว่ามันอยู่ใน resident หรือว่าอยู่ในส่วนของที่พักอาศัยไอ้ร้านเนี้ย5 เดือนนะตอนนี้ จอง 5 เดือน ต้องจอง 5 เดือนนะถึงจะสั่งเขาได้ และได้ดูคลิปนี้แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมถึงต้องจอง 5 เดือนด้วยกัน ถ้าเกิดเราดูจากใน Google Map นะฮะนี่ตามมาใช้ Google Map เลยนะ คือทุกอย่างมันดูได้หมดเลยว่าวิธีการมาที่เนี่ยมันควรจะมารถไฟมารถบัสมาแท็กซี่เดินอะไรยังไงนะครับชัดเจนมากดูดิโอ้สมชื่อจริงๆ Mountain High วิวสวยมาก ตรงนั้นเป็นภูเขาหมดเลยนะฮะมีแท็กซี่มาจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดินมานี่แหละบ้านหลังนี้นะฮะถ้าเกิดว่าตามในโลเคชั่นที่เขาให้มาเลยนะ Mountain High Studio แต่ตอนนี้ปัญหาเนี่ยกูจะกลับบ้านคือแท็กซี่มาไกลมากเลยเราก็ไม่กล้ากดกิ่งก่อนจนกว่าเราจะถึงเวลานั้นแล้วก็พอเข้าไปก็โหคือไม่เหมือนร้านใส่อีกแล้วอ่ะเหมือนบ้านคนที่ดูเก๋ๆตื่นเต้นนะครับจะฝากนะดูบ้านตรงเวลามากเผื่อเวลาสุดๆHi. Oh, very. Hello. Morning. Good morning. ตอนนี้เราอยู่กันในบ้านเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมคือง่ายๆเลยแบบบ้านสวยมากอ่ะนี่คือบ้านของศิลปินนะฮะเขาเองเนี่ยเขาก็เล่นดนตรีด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นแนว underground มากกว่าตอนนี้เราอยู่กับทั้งสองคนแล้วนะครับสวัสดีครับฮัลโหล Okay, good morning. Start by asking your name is Ken. I'm Paul. Very nice to meet you. And you, ma'am? Hugo. Hi. Husband and wife. Hugo and Ken. Okay. So who is the tattoo artist? Oh, you are. I thought it was you. No, Yes. Hugo. I am owner. อ๋อ I see นี่นะฮะเมื่อกี้เราก็ถามว่าเขาชื่อคุณเคนกับยูโกะแล้วก็มีนกด้วยเก่งมากเลยมีนกด้วย แล้วก็ผมก็ถามว่าใครที่เป็นช่างตอนแรกนึกว่าผู้ชายเป็นตกลงผู้หญิงนะฮะคุณยูโกะเนี่ยเป็นช่างแล้วก็คุณเคนเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับ so how long why you become a tattoo artist About 10 years. for 10 years now but why 私たちはグラフィックデザイナーでした。อ๋อ グラフィックデザイナー。ให้ パッケージデザイ อ๋อโอเค ナー。And I saw the YouTube อือฮึ program. อือฮึ It's called LA Ink. Oh, LA. Yeah, of course. And Cat Wandi. Yeah. Cat Wandi. Okay. 私たちすごくそれを見て感動しました。Exciting. いや、エキサイト。泣いて、で鳥肌が立つわかる。鳥肌が立つわかる。まあエキサイティング。 Exciting. いや、Okay. それで素晴らしい仕事だと思いました。It's wonderful work job is tattoo artist for me. Okay. ก็ต้องเล่าให้ฟังนี้คือผมก็ถามเขาเริ่มเมื่อไหร่นะฮะเขาก็บอกว่าประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นกราฟิกดีไซเนอร์เป็นคนที่ดีไซน์พวกแพ็กเกจต่างๆเนี่ยแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาก็เข้าไปดูใน YouTube LA Ink ผมมั่นใจแหละใครที่ชอบในเรื่องของรอยสักแล้วก็ดู YouTube เนี่ย LA Ink ถือว่าเป็น YouTube ต้นๆเลยนะฮะที่เป็นเรื่องของเป็นเรียลิตี้นะฮะช่างสักผู้หญิงร้านสักร้านหนึ่งอ่ะแล้วผู้หญิงดังมากชื่อ Cat Wandiนะฮะและครั้งแรกที่เขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกว่ารอยสักเนี่ยทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนั้นและจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย10 ปีนะฮะ so how is business how is tattoo business here How? yeah good Yeah. いいですね Yeah. tattoo artist here もうだいたい今5ヶ月ぐらい待ってます。Waiting 5 months. really Our customer. โอ้โหนี่โอ้โหคนลุกเลยนะฮะคิวเนี่ยรอ5 เดือนนะครับมีหน้าวันนี้เนี่ยเขาเลยบอกว่าให้เราเนี่ยมาก่อนเพราะว่าเขาเริ่มงานเนี่ย9 โมงโอเค what kind of style of tattoo you do All style.
old style what is Reality. realistic Yeah, realistic. Hi. Wabori. Uh-huh. Wabori. Japanese style. Japanese American style style. American Any other geometric. geometric Yeah. okay Tribal. oh okay All Okay, style. feel like I'm in not in Japan because it's so like so many styles here Yeah. นะ like feel like I'm back home in Thailand ผมถามเขานะครับบอกว่าเขาเนี่ยมีสไตล์อะไรบ้างที่เขาทำอยู่มาเนี่ย ให้มือพี่ด้วย ผมก็ถามเขานะครับว่าเขามีสไตล์อะไรบ้างเขาบอกเขาทำทุกสไตล์เลยนะครับเหมือนบ้านเราเลยอ่ะมี geometric นะครับมี black and gray มี realistic นะครับแล้วก็มี because sit โอเค sit เอาละเมื่อกี้มีการพูดคุยนะฮะ ก็ผมก็ถามเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่มาสักกับเขาเนี่ยสักสไตล์อะไร เขาก็บอกมันขึ้นอยู่กับในเรื่องของอายุ แต่ของเขาเนี่ยเนื่องจากเป็น private studio นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนหลากหลายเข้ามานะฮะ แล้วก็เขาสักนักฟุตบอลด้วยนะครับผมมั่นใจแหละก็น่าจะเป็นทีมฟุตบอลของที่เนี่ยที่ซัปโปโรเนี่ยแล้วก็ผมก็เลยถามเขาบอกว่าแล้วก็เอาไปนว่าส่วนใหญ่และนักช่วงนี้เนี่ยเขาสักสไตล์อะไรนะครับถ้าเกิดเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกไฟล์ไลน์ก็เหมือนสไตล์มินิมอลบ้านเราเนี่ยแหละเพราะเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเองเนี่ยที่ถนัดสไตล์เนี้ยไฟล์ไลน์เนี่ยไม่ค่อยเยอะถ้าต่างกับเมืองไทยนะเมืองไทยบ้านเราตอนนี้นี่ใครๆก็สักสไตล์มินิมอลทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าเขาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงอายุเนี่ยอยู่ประมาณสัก20 กว่าปีขึ้นไปนะฮะแล้วก็จะชอบสไตล์นี้เป็นพิเศษเดี๋ยวเราจะพาไปดูผลงานของเขาแล้วก็สตูดิโอเป็นยังไงแต่ผมบอกให้เลยว่าที่บ้านเนี่ยชิลมากนะครับมีความรู้สึกสบายๆผมว่าเขาอะมีความเป็นinternational มากๆเลยนะที่นี่เนี่ยนะฮะสวยมากทุกอย่างดูเป็นอาร์ตมีเป็น spiritual นะครับข้างบนเลยนี่ก็มีต้องกีตาร์คือเอาจริงๆความรู้สึกเหมือนไม่ใช่ร้านสักอ่ะมีงานอาร์ตเวิร์กขึ้นอยู่อ่ะโอ้โหแล้วดูงานก็ดิชิ้นใหญ่ๆนั่นเลยอ่ะว้าว That's awesome ผมจะให้ this โอเคนี่มาดูนี่ฮะอย่างที่เขาบอกนะคือเขาเป็นกราฟิกดีไซน์นะฮะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันดูแบบเหมือนกับเข้ามาในออฟฟิศของแบบกราฟิกดีไซเนอร์อ่ะนี่คือเขาเป็นคนดีไซน์นะฮะนี่ so are you still a graphic designer This is our product. อ๋อโอเคนี่เป็นกราฟิกดีไซเนอร์แล้วก็สักด้วย today still graphic designer Yeah. today อ๋อโอเคโอ้ทำหลายอย่างนะเดี๋ยวเราไปดูงานสักเขา this is the fine line you talking about too นี่นะฮะนี่คืองานเขา Mountain High Studio Tattoo ถ้าสนใจน่ารักมากดูดิอันนี้เราสามารถจะเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะฮะ Mountain High Tattoo Works นี่วิวสวยมากเลยครับว้าว beautiful view นะครับนี่ก็เป็นโอ้สวยครับว้าว Can you make it bigger ขอบ อยากให้สวยนี่แล้วตอนนี้เรามาดูที่เขาสั่งนะครับนี่เดี๋ยวเขาจะพานี่เราจะเป็นคนนี่เขาให้เราเปิดเข้าไปเลยนะฮะ ว้าวแล้วพร้อมนะฮะนี่คือออฟฟิศของเขานะฮะที่เขาสั่งนะครับว้าวโอ้เฮ้ยสวยมากเข้ามาดูเลยฮะโอ้โหลุกเลยอ่ะ I'm sorry どうぞ sorry ดูlike doctor operation โอ้โหสวยมากเลยฮะเฮ้ยคนลุกอ่ะดูดิฮะดูดีเทลของที่นี่สิโอ้ผมบอกให้เลยนะต้องมานะดูเลยฮะนี่เหมือนแบบโต๊ะด็อกเตอร์ทำทันตแพทย์เลยนะเนี่ยโอ้โหนี่พอสักเสร็จปุ๊บนะฮะเวลาเขาจะถ่ายรูปก็มาถ่ายอันนี้ พี่ปอไปนั่งดิ รูปไปได้สวยนี่อย่างนี้เลยฮะว้าว very good office
คือผมบอกเลยที่นี่มันโปรเฟชชั่นอลมากๆเลยอ่ะทุกอย่างอ่ะไอ้นี่ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยมันหลากหลายจริงๆเลยต้องบอกนะคือที่เราไปในเมืองเนี่ยก็จะดูอันเดอร์กราวด์มากๆเลยพอมาตรงนี้เนี่ยความแตกต่างมันคือแบบสุดยอดจริงๆอ่ะ and this is your logo อ่ะ logo Yeah, yeah. Mountain High logo คือผมบอกกันเลยนะพอมาเห็นอย่างเงี้ยผมไม่อยากจะไปถามก็เลยเรื่องของแบบว่าแก๊งอะไรต่างๆเนี่ยคือมันแบบมันคืองานศิลปะจริงๆอ่ะผมยังรู้สึกว่าไอ้เรื่องของแก๊งเกิ้งอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่ไปถามหรอกที่นี่มันสุดยอดไม่มีอะไรที่เป็นมาเฟียเลยนะฮะเยี่ยมมากสวยมากthank you very much thank you thank you for us come こちらこそありがとう。はいありがとうございましたはい thank you โอ้สุดยอดจริงผมบอกกันเลยนะฮะภูมิใจมากๆที่มีโอกาสได้มามันก็ไม่ไกลเลยอ่ะเดินทางมาขึ้นแท็กซี่มาจากในเมืองนะฮะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราจ่ายไปประมาณสัก 2,600 เยนอ่ะแต่ว่าเนี่ยมันสิ่งที่เราได้ไปเห็นเนี่ยมันคุ้มค่าจริง Can you say something in Thailand Come in Japan. Please Come in Japan. Come Oh, shop. Yeah, come to here. But 5 months reservation. Book before. My show is Tattoo Brothers. สักแต่พูด Oh, Can you say สักแต่พูด Satapu. Yeah. Tattoo Brothers สักแต่พูด Tattoo brother Satapu. Yeah. Woo, thank you. สวยมาก ありがとう。 Okay, cool. Very much. Thank you very much. Thank you. ありがとうございます。これ มีอยู่เรื่องหนึงเมื่อกี้เราคุยกันนะครับ คือณตอนนี้เนี่ยการที่เป็นช่างศักดิ์ในญี่ปุ่นเนี่ยยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่นะฮะเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งโดนจับเข้าคุกไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลของญี่ปุ่นบอกว่าการที่คุณเนี่ยจะเป็นช่างศักดิ์ได้เนี่ยคุณจะต้องมีไลเซนส์ซึ่งเป็นด็อกเตอร์อ่ะซึ่งมันไม่ใช่อ่ะถูกป่ะฮะคือเขาคงคิดว่าอะไรที่มันต้องแบบมีเข็มอะไรที่เลือดออกอะไรเงี้ยมันต้องมีไลเซนส์ที่เป็นด็อกเตอร์ซึ่งมันก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะบอก Safe Tattooing in Japan เนี่ยคือเขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ยช่างศักดิ์เก่งๆเนี่ยไม่อยู่ญี่ปุ่นกันหมดแล้วไปอยู่ต่างประเทศกันหมดแล้ว เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่ยังผิดกฎหมายอยู่ แต่มันดีขึ้น คือตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีการเรียกร้องกันอยู่ ตอนนี้เรื่องเนี่ยอยู่ในคอร์ตอยู่ใน Supreme Court หรือว่าตอนนี้มันอยู่ในศาลเลยอ่ะเพื่อจะทำให้การสักเนี่ยถูกกฎหมายในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขาเองเนี่ยเขาวันเนี้ยอย่างหนึ่งอ่ะคือตอนแรกอ่ะมีคำถามหนึ่งผมจะถามเกี่ยวกับเรื่องของมาเฟียแก๊งยากุซ่าอะไรเงี้ยแต่ผมมาตัดสินใจผมมาเห็นเขาแล้วผมไม่ถามผมมีความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันคือร้านสักที่เป็นงานศิลปะชัดๆเลยอ่ะซึ่งผมก็บอกเขาอ่ะนะเขาเองก็บอกผมว่าใช่เขาอยากจะเปลี่ยนมุมมองอ่ะของคนญี่ปุ่นเองอ่ะจากการที่การมองว่าเป็นมาเฟียเป็นแก๊งเนี่ยเขาอยากให้มองเป็นมุมมองของศิลปะอ่ะลองเข้าไปดูนะฮะSafe Tattooing in Japan เขาหนักกว่าประเทศเราอีกนะฮะล่าสุดเนี่ยเขาติดคุกไป 4 วันโดนรัฐบาลจับติดคุกไป 4 วันและเขาต้องจ่ายเงินเนี่ยนะฮะ1 ล้านเยนในการออกมาจากคุกเขาเพราะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศญี่ปุ่นน่าติดตามมาก Thank you very much คุณลัก คุณลัก โอ้โหที่ Mountain High Tattoo Works นะฮะที่ซัปโปโรนี่เขาให้เราเซ็นด้วยอ่ะโอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย Tattoo Brothers โอ้โหนี่เป็นตัวแทนของคนไทยนะครับผมบอกก็เลยว่าเทปนี้เนี่ยคลิปนี้ต้องดูนะครับเพราะว่ามันได้ความรู้ได้นู่นได้นี่ได้อะไรเยอะมากผมยังขนลุกอยู่เลยอ่ะกับการที่มาสัมภาษณ์เขาในวันนี้สุดยอดมากๆเลยอ่ะเนี่ย แล้วก็เซว้าว first time อ่ะ Tattoo Brother สักแต่พูด Thailand DJ Boy เย้ Thank you Thank you. Thank you very much too ありがとうございます。ありがとうございます เป็น
ไงมั่ง2 ร้านแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆ ร้านหนึ่งอยู่ดาวทาวน์อันเดอร์กราวด์มากอีกร้านหนึ่ง Mountain High Tattoo Studio นี่โอ้ยสวยวิวข้างหลังเป็นภูเขานั่นนู่นนี่ดูเป็นแบบนักศิลปะมากๆ แล้วเขาเองก็รณรงค์นะอยากจะให้กฎหมายในเรื่องของอาชีพการเป็นช่างศักดิ์เนี่ยผ่านเพราะตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นสีเทาอยู่ซึ่งปีที่แล้วนี่หนักกว่านี้อีกนะปีที่แล้วนี่ถือว่าเป็นสีดำเลยก็ว่าได้นะแต่พี่ชอบตรงที่อะไรว่าพี่ปอบางทีเราชอบคิดว่าเราจะต้องกลัวทุกอย่างไปก่อนนะกลัวว่าเฮ้ยมีคนพูดว่าคนนั้นจะไม่ดีบ้างหรือบอกว่าเขาเป็นยากุซ่าบ้างล่ะอะไรเงี้ยแต่พอตอนที่เราไปแต่ละร้านน่ะพี่ว่าเขาก็เป็นเหมือนปกติก็คืออาชีพของเขาแค่เป็นอาชีพของช่างศักดิ์ดังนั้นน่ะเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดวิธีการพูดจาของเขาหรือว่าการสื่อสารกับเราเนาะเขาก็น่ารักมากๆเลยเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยอาจจะต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่เราถ่ายกันเองง่ายๆมันอาจจะไม่ได้สวยมากอาจจะไม่ได้ดีมากก็ต้องขอโทษแฟนๆด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเราก็อยากจะฝากเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักตามสิ่งที่เราไปพบเจอไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดบ้างต่างประเทศบ้างเอามาฝากแฟนๆใช่ใช่นะแล้วก็อีก1 ร้านเนี่ยผมไลฟ์ไปทาง YouTube เรียบร้อยแล้วใช่แล้วก็ผ่านไปทางFacebook ด้วยใช่ Facebook นี่คือระหว่างเดินทางไปเลยลองเข้าไปดูใน Facebook ของเรา Tattoo Brother สักแต่พูดนะแล้วก็อีกร้านหนึ่งอย่างที่บอกไปร้านนี้แล้วก็สุดจริงๆในเรื่องของสไตล์ญี่ปุ่นนะอิเรซูมินี่ต้องไปดูวันนี้ขอบคุณมากเลยเนาะใช่แล้วเดี๋ยวไว้ถ้าเรามีโอกาสได้ไปต่างประเทศอีกเนาะเราก็จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักหรือว่าช่างสักแต่ละสถานที่มาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะกดแชร์กด subscribe แล้วตอนนี้กดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าเรามานี่อาทิตย์หนึ่งนี่บางที2 เทปบางอาทิตย์นี่3 เทปเลยนะ กดกระดิ่งนะฮะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีครับ